ก็รู้ละเอียดมากครับถามผู้ใหญ่ดีกว่าอยากทราบประวัติของหลวงพ่อหกเลยครับความเป็นมาของหลวงพ่อเป็นยังไงครับประวัติก็คือเดิมทีวัดสะเก็ดซึงของเรานะครับไม่มีพระพุทธรูปที่จะบูชาก็คนแก่ในยุคนั้นก็เลยออกไปหากันไงก็ไปออกหากันหลายวันแล้วก็ไปเจอวัดหนึ่งที่อยู่ริมแม่น้ำนครนายกก็แถวตลาดนครนายกครับเราก็ไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับก็ไปขอท่านมาท่านวัดนั้นมีพระเยอะพุทธรูปนี่นะครับก็เลยให้มา1 องค์โดยที่ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่ามีนิ้ว6 นิ้วก็ล่องเรือมาจากวัดที่แถวนครนายกล่องมาจนถึงวัดสะแกซึงเนี่ยครับก็ฝนตกตลอดทางฟ้ามืดครึ้มฝนตกวิทน้ำออกจากเรือล่มเรือจมบ้างวิทน้ำจนกระทั่งมาถึงวัดก็นำขึ้นแท่นก็กราบไหว้บูชากันตั้งแต่นั้นมาแล้วความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนี่มีอะไรครับที่เด่นชัดของหลวงพ่อครับความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็เป็นความเชื่อนะครับความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ในเมื่อนำพระหลวงพ่อหกเนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ยฝนฟ้าก็จะตกตลอดทุกครั้งเลยครับนะตกตลอดทุกครั้งเขาก็เลยมีความเชื่อว่าเอาหลวงพ่อหกลงมาครั้งใดเนี่ยฝนก็จะตกแม้กระทั่งแดดเปรี้ยงๆเนี่ยฝนก็จะตกก็จะมีความเชื่อเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็เรื่องบนบานศาลกล่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำรวจทหารเขาก็จะมาบนบานศาลกล่าวตรงเนี้ยแล้วก็จะทำไมหลวงพ่อถึงมี6 นิ้วครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเรื่องที่คนแก่ยุคนั้นเขาสันนิษฐานก็คือว่าอาจจะเป็นการเผลอเลยของช่างปั้นว่าก็ปั้นเท้าด้วยปูนปั้นกับปั้นแล้วอาจจะคิดว่าครบ5 นิ้วไงก็เลยกลายปั้นทำเลยมาก็แล้วก็ตัวเองก็ไม่รู้ก็เลยก็ปล่อยเลยตามแล้วก็คือเสร็จเป็น1 องค์แล้วก็เอาตั้งไว้ก็ไม่รู้ว่าครับวันนั้นแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะมีใครมากราบไหว้แล้วขอพรครับส่วนใหญ่ที่จะมาขอพรกับหลวงพ่อจะเยอะเลยครับในหมู่บ้านเนี่ยทุกคนเลยครับไม่ว่าจะไปสอบตำรวจทหารหรือว่าจะไปทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องมาบนบานศาลกล่าวตรงนี้ก่อนนะครับแผ่กระจายไปถึงหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นสอบตำรวจทหารแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จก็มีการแก้บนกันแก้บนด้วยอะไรครับแก้บนเนี่ยจะเป็นผลไม้6 อย่างนะครับไม่มีหัวหมูไม่มีไข่ไม่มีอะไรครับจะเป็นผลไม้อะไร6 พวงครับ6 อย่างแล้ว6 ชนิดครับ6 ชนิดอย่างเช่นส้มก็6 ลูกมะม่วงก็6 ลูกอย่างเงี้ยครับลักษณะนี้พวงมาลัย6 พวงทอง6 แผ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ